แล้วเจ๊กบเป็นจริงไหมแล้วอยากรู้ว่าครั้งแรกอ่ะพี่กบจำได้ไหมว่าเป็นยังไงเจ็บค่ะนะโดนเนี่ยมันเจ็บค่ะการที่จะทำให้มันฟิตเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบอกไว้ก่อนเลยนะคะ16มีแล้ว17เดือนค่ะการเจ็บหน้าบางทีกัดที่หน้าแล้วเซ็กเป็นยังไงเซ็กกับทอมเซ็กกับทอมสนุกและเพลิดเพลินมากที่จะทนุถนอมที่จะทำให้เราทุกอย่าง Hello and welcome to I Can Teach ฮัลโหลสวัสดีทุกคนกบนะคะเจ๊กบด่าผัวบางลำพูจ้าเมื่อกี้หนูกำลังจะแนะนำเจ๊นะคะแต่เจ๊แนะนำตัวเองแล้วจ้าแนะนำตัวเองเรียบร้อยแล้วมาเยือนรายการนี้แล้วก็ทุกอย่างที่กบพูดในรายการนี้คอนเฟิร์มว่าฉันเลยโอเคนะคะค่ะดีโอให้คอนเซนต์กันแล้วเรียบร้อยเริ่มอย่างแรกเลยอยากถามก่อนว่าเราเริ่มมาป๊อปปูล่าได้ยังไงคะจากเริ่ม TikTok เนี่ยเอาสั้นๆนะไม่ต้องยาวก็ไม่มีอะไรมากคือลูกค้าที่มาทานอาหารที่ร้านมาทีไรก็จะเห็นกบด่าแต่ผัวด่าไม่เลิกไม่ลาด่าไม่ซ้ำด่าไม่ซ่าด่าได้แบบว่าไม่หยุดไม่ย้นเขาก็เลยถ่ายไม่เห็นพ่อน้ำเงินในเซเว่นไม่น่าเอาไม่ได้น่าผมแม่จ่ายเงินสดว่างไงย่าต้องไปเดินเซ็นเลยเลยสิได้พวกเราจริงวิมังก็หิวมาเนอะให้ส่งต้มยำไม่ต้องมองนมลูกกูแล้วทีนี้พอถ่ายแล้วก็ตามกันมาเรื่อยๆก็จะมาทำคอนเทนต์มั่งมาขอถ่ายมั่งอะไรมั่งก็เลยตามมาแล้วก็ยังเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะทุกๆวันนี้เท่านั้นเองตอนแรกคนก็มาถ่ายคอนเทนต์ต่างๆใช่ไหมพี่เกดก็ป๊อปปูล่าใน TikTok ในสื่อโซเชียลแล้วมันมีประโยคที่บอกว่าเจ๊กบทำไมไม่ขายเมื่อวานเมื่อวานไปขายมาลูกค้าจะถามว่าเจ๊กบนอกจากขายของแล้วเนี่ยเจ๊กบทำอะไรเป็นบ้างก็บอกถ้าไม่ขายของไม่ขายกับข้าวจะให้กูกลับไปเป็นกะขายเดิมเลยปรากฏว่าคำตอบเนี้ยมันก็เลยมีมาเรื่อยๆเราก็ตอบแบบเนี้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เลยมาเป็นคำถามที่ว่าแล้วเจ๊กบเป็นจริงไหมอ้าวจะตอบเลยไหมหนูถามเลยเจ๊กบเคยขายบริการจริงไหมกบตอบเลยว่ามันเป็นอดีตที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วอันนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดค่ะได้ไม่เลยอยากจะบอกว่าจริงๆในช่องของเราเนี่ยเขามีความค่อนข้างเปิดแล้วเจ๊กบเพราะว่าที่นี่เขาก็จะรู้ว่าเราจะคุยเรื่องนี้แหละแล้ววันนี้เขาก็มาแชร์ประสบการณ์ที่เป็นอดีตของเขาซึ่งเราบอกอยู่แล้วเราไม่ได้จัดใครในนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่คอมเมนต์อยากให้สุภาพถ้าเกิดไม่สุภาพโปรดอย่าคอมเมนต์ไม่ต้องดูเลยก็ได้นะน่ารักมากถูกต้องกบจะเล่าให้ฟังนะกบโตที่บางลำพูบ้านกบอยู่ในซ่องตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยหนูไม่เข้าใจบ้านอยู่ในซ่องมันเป็นยังไงเป็นบ้านเช่าแถวบ้านกบแถวนั้นน่ะบอกเลยนะมันจะมีทั้งการพนันมียาเสพติดมีกระเหมือนในหนัง2499เลยแบบในหนังเลยนี่คือเรื่องจริงเมื่อก่อนนี้คนที่เป็นโสเภณีถ้าไม่ใช่แถวสนามหลวงหรือแถวไหนคลองหลอดนะจะไม่ต้องถือถุงกระดาษสมัยก่อนถุงกระดาษยังไงคะถุงกระดาษก็คือมันจะบ่งบอกว่าเป็นผู้หญิงมาให้บริการเป็นผู้หญิงขายตัวมันเป็นหน่วยสัญลักษณ์ประมาณจะลักษณะนั้นประมาณนั้นผู้ชายถ้าจะมาเลือกผู้หญิงก็จะเหมือนในหนังเลยจะมาเลือกที่ในซ่องชอบคนไหนอะไรคนไหนแต่ถ้าคนไหนมีเบอร์โทรอยู่แล้วเขาก็จะโทรมาหาพ่อเล้ากับแม่เล้าคือลูกค้าเนี่ยจะมีสารพัดสารเพสักกระเบือและยุรลบมารยาทดีก็มีมารยาทยังก็มีทรงยังแซดแบดยังก็มีหลายๆต่างๆนานาจิตตังมากแล้วอยากรู้ว่าครั้งแรกพี่กบจำได้ไหมว่าเป็นยังไงเจ็บค่ะนะโดนเนี่ยมันเจ็บค่ะเพราะว่าเจ็บกับคนที่รักมันก็จะมีน้ำหล่อลื่นมันก็จะลื่นเปิดแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่รักเจ็บค่ะเคยมีเซ็กก่อนหน้านี้ไหมอยากถามก็เคยมีเซ็กคนที่รักก่อนหน้านี้ไหมหรือไปขายครั้งแรกเลยบอกไว้ก่อนเลยนะคะ16มีแล้ว17เดือนค่ะมีเซ็กก่อนหน้านี้ค่ะโอเคบริการมาทีหลังครั้งแรกเจ็บเงินมันได้มันเยอะไหมเจ๊กบเงินที่ประมาณ 5,000 10,000 นึงเยอะนะโคตรไม่สมัยนี้ก็เยอะเอาจริงป่ะใช่แล้วยิ่งสมัยนี้มันเยอะกว่าเมื่อก่อนอีกนะมึงเมื่อก่อนนะก็ยังมีแอบนะจะมีเป็นจุดแต่แถวเนี้ยมันดาวกระจายนะมึงตายจะทำให้กูเป็นพรหมจารีกูก็มีวิธีการทำให้เป็นพรหมจารีแล้วโก่งค่าตัวได้นะมึงยังไงวิธีการมีนะยังไงกูก็จะมีเม็ดเลือดซื้อเหมือนกับว่า
เลือดเป็นเลือดหมูเลือดเนื้อวัวที่พอมันจะสอดเข้าไป เราก็บีบให้มันแตกแล้ว เรามีวิธีการบีบเราต้องรู้ช่วงเวลามันสอดแทรกอ่ะเราเหมือนเราจับกระเจียวมันเพื่อให้กระเจียวมันเข้ามาในช่องคลอดเราใช่ไหมแล้วช่วงที่มันกระแทกเราช่วงเวลานั้นแหละช่วงที่เวลารถไฟมันกำลังจะเริ่มฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉักฉักฉึกฉักฉึกฉักนั่นแหละช่วงนั้นแหละกูก็จะดีดเข้าไปแล้วเข้าใจยังช่องแคบมะละกายังมีอีกนะจ๊ะการที่จะทำให้มันฟิตเนี่ยเราจะต้องทำยังไงทุกคนคะก่อนที่จะเดินเช็คกรุณาเอาสารส้มลูบไปตรงหน้าหน่อยค่ะช่องแคบมะละกาค่ะเพราะมันก็จะฝืดนะคะแต่กูบอกไว้ก่อนนะมันก็จะเจ็บนะแต่ผู้ชายมันจะมีความรู้สึกที่ดีมากหรือมันแสบมันคันแล้วมันบวมหรือเปล่าคะมันก็จริงนะแต่พอเวลาน้ำหล่อลื่นมันออกมามันก็จะเจ็บตอนช่วงที่มึงสอดใส่แต่หลังจากนั้นน่ะทุกอย่างมันจะเหมือนโอ้โหสวรรค์ดีๆนรกไม่มี Fun fact สารส้มเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่สาวๆในสมัยโบราณใช้ถูทำความสะอาดน้องสาวเพื่อดับกลิ่นและกระชับช่องคลอดโดยสารส้มยังไม่มีผลทางการแพทย์มายืนยันว่าสามารถช่วยให้น้องสาวฟิตกระชับจริงหรือไม่แต่จากข้อสันนิษฐานพบว่าช่องคลอดที่ไม่กระชับอาจจะเกิดจากคอลลาเจนในผิวที่ลดน้อยลงต่างหากสารส้มไม่มีสารไปช่วยกระตุ้นคอลลาเจนในช่องคลอดเพียงแต่ทำให้น้องสาวแห้งและฝืดคล้ายๆน้องสาวกระชับแต่ที่จริงไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะนั่นถามตอนที่เขาไม่ใช่บริการเจว่าเจเก่งขึ้นไหมกับทุกครั้งที่มีคือเราจะรู้เทคนิคไหมคำถามนี้โดนใจมากเราต้องเป็นนางเอกเราต้องเป็นจ็อกกี้สาวเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเพราะเราต้องการให้ชีกลับมาหาเราเพราะยิ่งลูกค้าคนไหนที่เปย์เราต้องเทคแคร์และดูแลมันทำยังไงเสน่ห์เรานึกถึงตอนที่เราแดกไอติมดิจังตอนเราแดกไอติมสมัยก่อนเข้าใจป่ะอมแล้วดูดอมแล้วดูดแล้วอมนั่นแหละมึงจะจินตนาการไปแบบนั้นแล้วมึงก็จะไม่มีความรังเกียจและรังงอนมันจะมีความรู้สึกเข้าใจหรือยังใช่เขาต้องทำเหมือนกับมันเป็นไอติมที่แท่งนี้อร่อยมากชอบมากใช่หวานเจี๊ยบถูกต้องทิชาแล้วเขาก็จะรู้สึกแบบว้าวเธอชอบของฉันขนาดนี้เหรอเธอเลียมันเหมือนไอติมใช่ทิชาเข้าใจอะไรง่ายนะมึงดีมากเลยแล้วเคยลองอะไรแปลกๆในการใช้บริการไหมคะแบบมีอะไรมีก็แบบว่าพวกอุปกรณ์ใช่ไหมมีอะไรบ้างสิมันก็มีนะแต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้เราก็ชอบนะมันก็มีความตื่นเต้นไปในตัวเราไม่สมัยก่อนอุปกรณ์เป็นยังไงมันสั่นได้ไหมอุปกรณ์มันยังไม่สั่นทีเดียวนะมึงติชามันต้องเอามาจากเมืองนอกแล้วมันก็มีราคาแพงใช่ปะล่ะแต่อุปกรณ์บางทีแม่งก็บอกตรงเลยนะลูกค้าเอามาหรือเราเป็นคนซื้อมะเขือเทศมะเขือยาวไงไปด้วยนะอุปกรณ์หรือว่าเซ็กซ์ทอยคืออุปกรณ์ที่เจ๊ใช้ตอนนั้นคือเป็นผลไม้เหรอก็มะเขือยาวไงทองที่เขามาผัดแดกใส่ไข่แต่ใหญ่ๆมากนะกุบานนั่นแหละอุปกรณ์เพราะเมื่อก่อนมันยังไม่มีแบบว่าไอ้พวกเทคโนโลยีทันสมัยนะ30 กว่าปีที่แล้วในFun fact สาวๆจะเคยใช้เซ็กซ์ทอยในการช่วยตัวเองแต่มีสาวๆอีกหลายคนที่ชอบสรรหาสิ่งของแปลกๆมาให้ความสุขกับตัวเองตัวอย่างเช่นไส้กรอกแตงกวาแครอทมะเขือยาวข้าวโพดขวดแก้วปากกาเคมีและอื่นๆอีกมากมายแต่สาวๆรู้ไหมคะว่าของเหล่านี้เนี่ยอันตรายสำหรับน้องสาวของเราเป็นอย่างมากโดยเฉพาะพืชผักผลไม้เพราะในพืชผักผลไม้นั้นอาจจะมีสารเคมีตกค้างทำให้เกิดการระคายเคืองและที่สำคัญผิวสัมผัสที่ขรุขระของมันอาจจะบาดผนังมดลูกได้ค่ะทำให้เกิดอาการติดเชื้อในที่สุดแล้วเมื่อกี้เจ๊จีบช่างกล้องหนูทำไมเคยเดททอมเหรอจะชื่ออะไรเหรอหุยชื่อหน้าแดกว่ะเฮ้ยนี่แหละแล้วไงเจนว่าอย่างนั้นไหมใช่แล้วเอาแล้ว3 นิ้วค่ะแฟนคนแรกของกูเป็นทอมนะจ๊ะบอกชื่อได้ด้วยไม่ต้องบอกค่ะไม่ต้องบอกแล้วตอนเนี้ยชีก็ยังเป็นทอมอยู่กูก็อยากกลับไปหาชีนะแต่ขอโทษชีไม่ได้อยู่ในประเทศชีอยู่นอกประเทศโอเคเชเป็นไปคบกับทอมได้ยังไงก็ไปทำเลยก็ตอนสมัยกูเรียนมันไม่ได้เป็นโรงเรียนผู้หญิงล้วนเขาจะว่าแต่ช่วงนั้น30 ปีที่แล้วทอมกับดี้เพิ่งเข้ามาเมืองไทยโรงเรียนกูทั้งโรงเรียนผู้หญิงเดินจูงมือกันทั้งวันแล้วเซ็กเป็นยังไงเซ็กกับทอมสนุกแล้วเพลิดเพลินมากชีจะทนุถนอมชีจะทำให้เราทุกอย่างที่เราต้องการบ้างพี่ชายนึกถึงตอนที่แดกหอยน่ะชีชอบกินหอยกูเพราะชีบอกว่าหอยกูหวานเก่งเมื่อก่อนยังไม่มีอุปกรณ์ก็ใช้มะเขือไปกับแตงร้านไงเข้าใจหรือยังพ
ราะบางทีชีเมื่อยแขนเข้าใจยังนิ้วชานี่เข้าใจยังไม่พูดเยอะมึงถึงตอนที่สไปเดอร์แมนเนี่ยปิ้วสไปเดอร์แมนเนี่ยพอชักออกมากๆอ่ะแล้วมึงเข้าใจยังเนี่ยนิชาตอนที่มึงเล่นชักกระเยอะอ่ะมันเมื่อยแขนเข้าใจยังเนี่ยตากล้องแม่งก็เสือกเป็นทอมอีกจิตใจกวนไหวนะเนี่ยมึงเปลี่ยนตากล้องได้ป่าววะใครนิสัยไม่ดีก่อนเจ๊กูเป็นกูก็ได้ไม่ใช่ตีนาก็ได้เนี่ยตีนามันชอบกูนะเนี่ยมันแอบมองกูอยู่ เคยเจอลูกค้าที่แบบ aggressive แบบรุนแรงไหมเหมือนกับจับฟาดอยากตีตูดอยากมีนะยังไงมันเป็นยังไงอะเจ๊กบทองกูก็ตีมันกลับไงจริงนี่ติชานี่เรื่องจริงไม่ตีลูกค้าเหรอแต่ว่ามันชอบไงก็แบบประเภทลูกค้าซาดิสไงมึงเข้าใจป่ะมันชอบตีกูก็บอกกูก็ชอบตีแต่กูบอกว่าจะตีกบแรงมากนะเดี๋ยวพ่อเราเขาว่ากบเพราะเดี๋ยวกบออกแขกคนอื่นได้ยากนะแล้วเดี๋ยวกบจะปวดแขนปวดขามันก็จะมีมันก็จะมีหยิกแบบหมั่นเขี้ยวอ่ะแล้วก็จะมีตีแต่ตบหน้ายังไม่มีเพราะกบบอกแล้วนะถ้าจะตบหน้ากูช่วยตบหน้าอย่าเอามือตบแล้วตีนตบเพราะเดี๋ยวใบหน้าชอบช้ำและสวยงามของกูอ่ะจะขายไม่ได้มีติชามีลูกมีกัดแล้วเราทำกัดเจ็บหน้าบางทีกัดที่หน้าจริงกัดที่มีนะมึงติชาเจ็บเลยนะเยี่ยวแสบหีนี่เป็นอะไรอะองค์ลงเหรอโดนกัดแล้วทำงานต่อได้ไหมคะต้องทำงานนะต้องทำงานไม่มีวันหยุดไหมอะแต่ว่าจะรับน้อยลงถ้าโดนกัดที่อ่ะจริงจะรับน้อยลงจริงแล้วหน้ายังต้องจ่ายค่าบาดเจ็บกูด้วยนะจริงกูจ่ายกูฟ้องเพราะเราแล้วเพราะเราชีจะจัดการให้จริงทิชาเพราะเราเขาจะจัดการให้กบเจ๊เคยเอาแบบขึ้น2ขึ้น3แม้ตรีซัมโฟซัมอย่างเงี้ยโอ้มีประเภทเซ็กหมู่ใช่ปะล่ะใช่มีคือพูดง่ายๆเลยทุกอย่างมีหมดเลยนะทุกคนครบวงจรคอมเพล็กซ์ค่ะมีแบบว่าผัดกันยังมีเลยค่ะมีจ้ะทุกระบบจ้ะแล้วก็พูดง่ายเลยมันแบบว่ามันเป็นอะไรที่ว่าสนุกสนานอ่ะแม่งเหมือนขายของเล่นเลยว่ะจริงว่ะบางทีกูคิดว่ากูเล่นกิจกรรมเขาจังหวะมึงนึกถึงรถไฟดนตรีป่ะพอเพลงมันหยุดแล้วดอกต้องรีบนั่งนี่ก็เหมือนกันเพลงจบต้องรีบนะพอเสร็จอ่ะเพลงขึ้นอ่ะต่อโอ้ตายแล้วมีไหมการอิจฉากันตอนอยู่ในสถานมีโอเคมีอย่างเช่นว่าถ้าเราออกแขกได้มากกว่าน้องๆอ่ะบางทีอ่ะเขาก็ไม่มีเงินนะเขาขาดรายได้แต่ปรากฏว่าลูกค้าประจำที่มาหาเราอ่ะชีก็พุ่งประเด็นมาหาเราเขาก็จะแบบว่าสวยแล้วเก่งเราคารมดีประมาณนั้นแหละนะคะเหมือนเพลงพี่เจเจตลินนะคะประมาณนี้หรือเปล่าใช่มันมีนะขี้ฉามันมีเพราะชีออกแขกไม่ได้เพราะว่าแขกที่มาไม่เลือกชีกับหมอมันเป็นเลือกเราเพราะฉะนั้นก็เกิดการอิจฉาชีก็จะแบบว่ามีเน็บมีแนมโอ๊ยวันนี้กูไม่ออกเลยกูขายไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้แล้วก็จะแบบว่าจะพูดเน็บพูดแนมอยากทราบว่าทำเป็นระยะเวลานานไหมก็พอมีลูกก็หยุดเพราะว่าผัวก็เลี้ยงดูกันไปค่ะพอมีลูกก็หยุดแล้วก็แล้วเจกบอยากรู้ว่าระหว่างเนี้ยที่เจกบทำงานเนี่ยเจกบได้มีเคยหลงรักแบบตกลงรักใครไหมมีแฟนได้ไหมหรือเป็นยังไงเจกบมีกบใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปนะคือการเป็นกะหรี่หรือการเป็นโสเภณีมันไม่จำเป็นต้องมาปิดกั้นหรือกีดกั้นความรู้สึกแล้วก็ความเป็นอยู่ของเราแปลว่าแฟนเราก็รู้ว่าเราทำอาชีพนี้ใช่ไหมคะตอนที่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยรู้เขาโอเคเขาไม่โอเคแต่เราอะโอเคกับตัวเราเองแต่ถ้าพี่กบมีแฟนพี่กบก็จะบอกเขาว่านี่คืออาชีพเรานะรับเราได้ไหมเขาก็ไม่รับไม่ได้หรอกแต่ในเมื่อเขารักเราแต่เขาก็ให้เรากินให้เราใช้นะแล้วหนูอยากรู้ว่าแล้วพอเรามามีแฟนแล้วเราต้องมีคนเดียวอะมีความเบื่อไหมจากการที่เราเคยแบบว่ามีแบบหลายๆเยอะก็มีนะบางทีก็เหมือนเราแดกน้ำเปล่าเราก็อยากแดกน้ำส้มอยากแดกน้ำโค้กอยากแดกน้ำสไปซ์อยากแดกน้ำเขียวนะกูก็เป็นนะกูก็หลายรสชาติหลายอารมณ์อ่ะภาษาอังกฤษมันจะมีคำว่า nymphomanic แปลว่าผู้หญิงที่ติดเซ็กส์หรือความชอบทางเซ็กส์พี่กบเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นไหมแปลว่าติดเซ็กส์ไหมคิดว่าเราติดเซ็กส์ไหมเป็นนะแต่ว่าไม่ได้ฮิตเลียนะฮิตเลียกับไอ้ตรงนั้นน่ะเหมือนกันมั้ยคล้ายๆกันคือเราคบกับแฟนเราจำเป็นต้องมีเซ็กบ่อยไหมทุกวันไหม
อ๋อถ้าตอนนี้มันก็จะลดน้อยลงด้วยความที่ว่าเราอายุเยอะขึ้น แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะการใช้คำพูดแบบอย่างที่ทิชาพูดเลยนะมันอาจจะเป็นช่วงว่าช่วงเคยมีทุกวันไหมช่วงแบบประมาณแบบช่วงแบบ19 20 21อะไรเงี้ยคือช่วงต้อง20เนี่ยโอ้ยเมื่อก่อนเนี้ยวันหนึ่ง7-8 ทีกันได้ทั้งวันเลยอ่ะประเภทตื่นมาไม่มีแห้งอ่ะแฉะทั้งวันเลยอ่ะเบนทำมานานไหมอย่างเงี้ยแบบก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ว่าโหแรงๆอ่ะเนอะก็พอสมควรนะทิชาแปลว่ามีความติดเนาะแล้วช่วยตัวเองไหมคะช่วยตัวเองยังไม่เคยช่วยตัวเองนะจริงๆรู้สึกคือไอ้ประเภทช่วยตัวเองน่ะคือลูกค้าให้เราทำให้เขาเห็นแล้วเขาจะเสร็จความใคร่เข้าใจยังแต่ประเภทว่าอยู่บ้านแล้วเราน่ะไม่นะแต่เรามีหาตัวถ้าเราจะโทรแบบว่าคนที่เราอยากมีเพศสัมพันธ์ถ้าเกิดเรามีอารมณ์เราไม่ช่วยตัวเองเราโทรหาใครสักคนเลยที่มาบำบัดความให้เราแล้วอันนี้เขาไม่ต้องมาจ่ายเราไม่ต้องจ่ายเขาใช่ไหมไม่เพราะว่าเราเป็นคนถูกต้องใช่คือด้วยความที่เราเคยผ่านผู้ชายมาแล้วการที่เลือกคนหนึ่งว่าเก่งต้องเป็นยังไงเก่งต้องเป็นไงคือหนึ่งต้องสามารถทำให้เราสำเร็จความใคร่ได้แล้วทำทุกอย่างให้เราได้โดยที่ว่าเขาไม่ปฏิเสธที่จะทำเขาเรียกว่าอะไรออร่อนเหรอที่แปลว่าเลียนั่นแหละเขาจะทำให้เราทุกอย่างพูดง่ายๆเลยจะทำให้ทุกอย่างให้เรามีความสุขและเขาก็มีความสุขแล้วก็ต่างคนต่างมีความสุขกบก็ทำให้เขาด้วยนะเขาก็ทำให้กบคนอยากจะไปสนับสนุนเจนน้องไปทำยังไงได้บ้างคะเป็นการติดตามช่องทางไหนหรือไปกินข้าวที่ไหนทุกคนกบไม่มี TikTok กบไม่มีInstagramกบไม่มี Facebook กบมีแต่ไลน์ลูกค้าโทรศัพท์กบมันยังเป็นรุ่นเก่าๆอยู่โทรศัพท์กบรู้อย่างเดียวโทรออกก็รับสายได้ตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากจะติดต่อกบให้ติดต่อทาง Facebook ของนิอ้วนเล่าเรื่องผีนะคะขึ้นให้เดี๋ยวเราขึ้นให้ไปติดตามตรงนี้ค่ะไปติดตามได้กบแต่ถ้าจะไปหากบที่หน้างานเลยที่ร้านขายของเลยกบอยู่ตรงบางลำพูซอยไก่สีอยู่กลางซอยกบขายอยู่ตรงกลางซอยเลยนะคะเจอกบได้ทุกอังคารถึงเสาร์กบหยุดอาทิตย์กับจันทร์ขายตั้งแต่19:30ถึงตี 2ไปเจอกันที่ร้านนะคะอยากไปกินเลยต้องไปแล้วทิชาต้องลองไปกินแต่ทิชากินเผ็ดได้หรอได้จริงหรอได้ทิชาไม่ได้บ้าเหมือนแม่ใช่ป่ะชอบมากจริงป่ะเลิศไฟเลิศมากทิชาพอเขาบอกว่าให้กูมารายการมึงอ่ะกูอยากมาเพราะว่ากูเห็นมึงอ่ะตัวตนมึงเนี่ยตั้งแต่เดอะเฟสมึงเป็นผู้หญิงที่มั่นแล้วมึงชัดเจนแม่ชอบผู้หญิงแบบนี้แม่เป็นแบบนี้เลยหนูว่าแม่เป็นมากกว่าหนูอีกตอนเนี้ยช็อกอ่ะหนูช็อกหนูเจอแม่แล้วหนูช็อกก็กูพูดกับอีอ้วนเล่าเรื่องผีอ่ะกูบอกรายการทิชามันแหวกแนวดีนะอีอ้วนไปไม่ให้เงินกูก็จะไปโอเคขอบคุณนะคะที่มาเล่าเรื่องนี้แล้วก็มาบอกว่าเนี่ยทุกอาชีพเนี่ยก็มี value ของเขาเนาะแต่ละคนเราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องเจอความลำบากมาแค่ไหนมีเหตุผลตัวเองต่อให้เขาไม่มีก็คือเป็น decision ของเขาเนาะก็อยากให้ respect กันตรงนี้แล้วก็ขอให้ข้อความต่างๆคอมเมนต์ได้แชร์ได้นะคะแต่ขอให้อยู่ในความสุภาพเนาะเพราะเราก็เป็นมนุษย์มีหัวใจเหมือนกันนะคะใครชอบเอพิโซดนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะสำคัญมากค่ะอยากให้กด subscribe ด้วยเพราะว่าเป็นการ support ช่องเราอีกทีเนาะเพราะว่าเราทำคอนเทนต์มาเราก็อยากให้ทุกคน enjoy นะคะเจอกันครั้งหน้าค่ะอย่าลืมนะช่วยเชียร์ด้วยนะอย่าลืมดูรายการทิชาด้วยนะคอมเมนต์มาด้วยลงมาเยอะๆเลยนะคอมเมนต์เพราะว่าเจ๊เกจะมาอ่านและถ้าเกิดคอมเมนต์ไม่ดีเนี่ยเจ๊จะมาด่าทุกคนคอมเมนต์หน่อยนะกบจะเข้าไปอ่านจริงๆนะกบจะตามนะช่วยเชียร์ด้วยนะรายการทิชาและเชียร์กบด้วยนะทุกคนคอมเมนต์มาเยอะบ๊ายบายฉันเลยโอเคสาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะใช่อีกทางเลือกนึงมาแนะนำนะคะนี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะเป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะจะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะพอใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ @Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidenceพูดชื่อผลไม้ที่คุณเคยมีอะไรด้วยมะม่วงอะแมงโกแป๊บเดียวที่จะเปิดมาพูดภาษาอังกฤษกูก็บอกแมงโก้
ถ้าเป็นผักก็มะเขือยาวเหรอแมงโก้มันมะม่วง แต่มะเขือยาวอะไรแต่แม่เล่นกับแมงโก้ไม่ได้นะกูเล่นกับแมงโก้ไม่ได้กูได้แค่ปลายหัวแมงโก้มันใหญ่เกินไปมันได้เข้าแค่หัวเข้าใจยังแมงโก้ไปทั้งลูกแล้วทั้งลูกเนี่ยไม่กี่คนแล้วนี่ควายแล้วแตงกวาไหมแตงกวามีจ้า